โดยภารกิจของเรานั้นก็คือเขายึดจุดเกิดของทีบีแต่โดยจำนวนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทำให้พวกผมนั้นไม่กล้าเข้าตีแบบตรงๆนะครับซึ่งหลังจากที่ประชุมกันแล้วนะครับก็เลยมีอยู่2แผนเป็นหลักซึ่งก็คือแผน A เข้าตีจากทางด้านทิศตะวันตกหรือจะอ้อมไปตามแนวกำแพงและหาจุดที่ไม่มีกำแพงทางด้านทิศตะวันตกและเข้าตีจากทางด้านหลังของข้าศึกพอดีนะครับมาในส่วนของแผนที่2ก็คือแผน B ก็คือจะอ้อมไปทางทิศตะวันออกโดยจะผ่านป่าและเดินไปตามแนวกำแพงนะครับโดยทางทิศตะวันออกของแมปนะครับจะมีหมู่บ้านจีนอยู่ซึ่งพวกเราจะทำการยึดที่นั่นแล้วค่อยๆลุกคืบไปทางทิศตะวันตกนะครับซึ่งถึงแม้แผนนี้จะดูเหมือนเดินไกลซะหน่อยแต่ดูเหมือนจะเซฟกว่านะครับพวกผมก็เลยใช้แผน B แทนนะครับ